ปลาหมึกมาแล้วจ้าปลาหมึกลิ้มไทยห่านแบบนี้โอ้น่ากินไหมล่ะครับย่างด้วยเตาถ่านแบบร้อนๆพี่แกแบกเตาถ่านทำผัดย่างให้เราดูกันสดๆตรงนี้เลยรับรองในบรรยากาศชิวๆแบบนี้ต้องจัดสักหน่อยหนึงตอนนี้ผมอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยาชลบุรีนี่เองมีร้านนั้นชิวๆตรงนี้บรรยากาศดีมากครับผมจอมเทียนซอย19นะนี่ร้านนี้ก็อร่อยบรรยากาศดีครับพร้อมเสิร์ฟแล้วนี่ไงอ้าวเจ้านี่มารออะไรเนี่ยหน้าทางมันจะได้กินของปลาหมึกแน่เลยขอมือหน่อยเฮ้ยไอ้มือด้วยเราก็สั่งอาหารมาเพิ่มอีกทิดหน่อยนะจ๊ะราคาไม่แพงให้มาถึงที่นี่ก็ติดตามดูแล้วกันนะครับฝากด้วยร้านนี้